ก็ขอบคุณนะคะคินทูลีนนะคะวันนี้คินทูลีนนะคะส่งอาหารสุขภาพนะคะมาให้น้ำมนต์รอบที่2นะคะเมื่อวานพอดีน้ำมนต์กับป๊าเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะก็คุณหมอแนะนำให้ป๊าทานอาหารที่ไม่มีรสเค็มนะคะแล้วก็ไม่มีรสหวานแล้วก็เน้นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะก็แนะนำนะคะคินทูลีนนะคะเป็นอาหารสุขภาพนะคะแล้วก็ยิ่งกินหุ่นยิ่งดียิ่งออกกำลังกายนะคะหุ่นก็ยิ่งปังนะคะขอบคุณคินทูลีนมากๆนะคะเนี่ยเต็มเลยค่ะดูสิคะมีทั้งเส้นหมี่ชะอมนะคะมีปลาดอลลี่นะคะมีข้าวคลุกกะปิก็คือเป็นอาหารคลีนที่รสไม่คลีนเลยอะค่ะแนะนำนะคะขอบคุณนะคะ